here. Let's go back. ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มีมือโผล่มาตรงนี้ด้วยโผล่หน้ามาด้วยวันนี้นะคะเราจะมาทำ Q&A กันนะคะไม่ได้ทำคลิป Q&A มาจะเป็นปีแล้วมีคนถามคำถามเข้ามาเยอะแล้วก็วันนี้ป้าก็ว่างนะคะเลยจะมาช่วยเราอ่านคำถามกันในวันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเลือก3คำถามมาเป็นผู้โชคดีแล้วก็ส่งของรางวัลไปให้ซึ่งของรางวัลตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าจะให้อะไรโอเคไปเริ่มกันเลยอยากบอกอะไรกับตัวเองเมื่อ10 ปีที่แล้วครับหัวใจปลาฉลามรายละเอียดมาเต็มมากนะคะอยากบอกอะไรตัวเองเมื่อ10 ปีอะบอกไปอะไรอย่างงี้เนาะเที่ยวเล่นบ้างก็ได้โตขึ้นมาแล้วก็จะเที่ยวเล่นไม่สนุกเหมือนตอนเด็กๆแล้วนอกจากอายุพี่เจชอบไอดอลหญิงคนไหนอีกบ้างคะนอกจากอายุชอบชองฮาค่ะชอบการเต้นชองฮาใครก็คงรู้เนาะว่าชองฮาเต้นเก่งแล้วก็มามูก็ชอบมามูก็เท่ชอบดูแบบการเต้นอะไรอย่างงี้ฮานิก็ชอบน่ารักนิสัยเขาไม่ค่อยตาเป็นผู้หญิงแบบคูลๆอ่ะเฮไหนเฮกันไม่ได้ผู้หญิงจ้าอะไรเงี้ยน่ารักดีถ้าให้พี่เจเลือก1 เมนูที่สามารถกินได้แค่เมนูเดียวตลอดชีวิตเนี่ยคนดูชอบถามคำถามอะไรเงี้ยแบบอย่างเดียวตลอดชีวิตคนเดียวตลอดชีวิตสีเดียวตลอดชีวิตเพลงเดียวตลอดชีวิตข้าวไข่เจียวไม่กินเลยเอาก็เขาให้กินตลอดชีวิตไงมันไม่ได้เบื่อง่ายขี้เกียจทำเฉยๆตะเกียบมันจะมีช่วงเวลาที่รู้สึกดาวหรือไม่อยากทำคลิปอยากให้รู้ว่าให้กำลังใจตัวเองยังไงคะรอบนี้เนี่ยมีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับ YouTube เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องการทำคลิปต่างๆคิดว่าน่าจะมีคนสนใจเรื่องเหล่านี้เยอะมากมันค่อนข้างคำถามลงลึกถ้าเกิดว่าสนใจกันก็คอมเมนต์ข้างล่างลงมาเลยคำถามที่เกี่ยวกับ YouTube แล้วเดี๋ยวทำคลิปแยกเรื่องการทำ YouTube ให้เลยว่าทำไมถึงเริ่มมาทำ YouTube อะไรเป็นข้อดีอะไรเป็นข้อเสียเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีน้องๆหลายๆคนที่สนใจอยากเป็นยูทูบเบอร์กันเยอะเดี๋ยวจะได้ทำคลิปให้เลยแล้วก็สามารถเอาไปเผยแพร่แบบว่าเอาไปใช้กันได้คอมเมนต์มาบอกข้างล่างนะคะพี่เจเป็นชิปเปอร์หรือเปล่าถ้าเป็นจิ้มใครกับใครบ้างคะชิปเปอร์คือเข้าสู่ช่วงสอนจับติ่งหรือเปล่าคะชิปแปลว่าอะไรคะเรือก็คือขึ้นเรือเพื่อชิปคู่ในจินตนาการจิ้นจิ้นเกี่ยวกับเนี่ยจิ้นก็คนที่เราจิ้นอะเราเรียกว่ากัปตันก็พายเรือให้เราเป็นชิปเปอร์อยู่บนเรือสมมติว่าเราคนที่เราจิ้นถึงเป็นกัปตันก็เขาต้องทำให้เรือนี้มันแล่นไม่รู้ว่าทำไมมันถึงต้องเป็นเรือแต่ว่าอย่างเช่นสมมติว่าเราชิปมิกกี้กับมินนี่ใช่ไหมถ้าเกิดวันนี้มิกกี้เดินไปจับมือมินนี่ก็แบบวันนี้กัปตันพายเรือก็จะมีเรือเล็กเรือใหญ่เรือกระดาษเรือเหล็กมีโมเมนต์เยอะก็เรือใหญ่ก็คืออธิบายคำถามไปแล้วประมาณ3 นาทีหลายๆคนคิดว่าเราชิปคู่นี้อะไรที่เราพูดถึงบ่อยๆแต่ว่าที่จริงเราไม่ได้ชิปคู่ไหนเลยอย่างที่เราเคยพูดไว้ในสัมภาษณ์อื่นๆว่าเราชิปตัวเองกับคนที่เราชอบค่ะพี่เจเคยโดนคนเกาหลีเข้าใจผิดว่าเป็นคนเกาหลีไหมแล้วคนเกาหลีเขารู้สึกยังไงกับคนต่างชาติที่พูดเกาหลีได้คะถ้าอย่างในชีวิตประจำวันอะส่วนมากคนเกาหลีจะไม่รู้ว่าเราเป็นคนต่างชาติเพราะว่าเราหน้าตาแบบเอเชียนอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยรู้ถ้าเขาไม่รู้อยู่แล้วก็ไม่ได้พยายามจะแสดงตัวอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเขารู้ว่าเราเป็นคนต่างชาติเขาก็จะตกใจนิดนึงว่าเป็นคนต่างชาติหรอพูดตรงๆแล้วคือด้วยความที่หน้าตาค่อนข้างเบลนด์เข้ากับเขาได้มากนะจะไม่ค่อยโดนอะไรที่เขาว่ากันอะเหยียดหรืออะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยโดนเพราะว่าเราเกินไปกับสังคมเขามากๆเดินตามท้องถนนก็คือไม่มีใครรู้เท่าไหร่แล้วเขารู้สึกยังไงกับคนต่างชาติที่พูดเกาหลีได้ก็ Amazing อ่ะเพราะว่าเกาหลีเปิดประเทศได้ไม่นานมีคนที่พูดภาษาเขาได้น้อยมันเพิ่งมาช่วงหลังๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นแค่รอแบบอันยองอาเซโยคำซามนี้ได้เขาก็ดีใจแล้วเว้ยโมเมนต์สิ่งอันไหนที่พี่เจคิดว่าโหเราทุ่มเทขนาดนี้เลยต้องขนาดนี้เลยนะเก่งที่สุดเลยเราเยี่ยมยอดฮ่ามากที่สุดสำหรับพี่เจค่ะก็น่าจะมี2 อย่างแรกก็คือเวลาที่ต้องไปรอนานๆอย่างเช่นไปรอคิวเข้าแถวคอนบางทีมันก็เหนื่อยบ้านเราก็ร้อนเนาะถ้าอยู่เกาหลีบางทีก็ทั้งร้อนบางทีก็หนาวแล้วก็ต้องรอทั้งวันนะข้าวก็ไม่ได้กินห้องน้ำก็แบบเข้าลำบากก็จะรู้สึกสุดว่ะหรือไม่ก็ตอนไปซื้อแฟนไซน์อะไรเงี้ยเพราะมันก็ต้องจัดการพวกเรื่องอัลบั้มต้องเข็นต้องอะไรที่แบบว่าถ้าเราอยู่ไทยก็คงมีคนช่วยเข็นหรือว่าเอารถมาใส่ของได้อะไรเงี้ยบางทีก็สุดจังเหนื่อยจังอะไรเงี้ยถ้ามีเวลา1 วันในการอยู่กับไอดอลพี่จะทำอะไรก็คงกินข้าวไหมพูดคุย1 วันคือน้อยไปใช่ปะกินข้าวไม่รู้อ่ะคือไม่เคยคิดว่าแบบจะได้มีเวลา1 วันอยู่กับไอดอลแต่ว่าหลักๆที่อยากทำคืออยากคุยกับเขาอาจจะอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ชีวิตเขาตอนนี้คุยเปิดใจ heart to heart ที่ปกติเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสจะได้ถามเขาอะไรอย่างนี้อยากรู้เมนพี่เจตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันนี่ว่าเมนกำลังจะแบบว่ามันถามว่าเมนพี่แต่ไม่ใช่เมน
เมนตั้งแต่แรกถึงปัจจุบันตั้งแต่คนไทยใช่ไหมพี่บีม D2B แล้วก็ข้ามมาเป็น F4 วิกแล้วก็มาชอบญี่ปุ่นคัตตุนจินนาคานิชินิวส์นิชิคิโดเรียวย้ายมาสายเกาหลีชอบ M Black ชอนดุงกับซึงโฮในเฟนิชชอบซองยอนกับซองกึลแล้วก็เนี่ยเริ่มมาวันวันมินยอนประมาณนี้ที่เหลือก็คือกรีดปะปาย ตอนนี้ชอบอื่นๆที่สุดค่ะ Who has left the most impact on your life ค่ะ Have a good day ค่ะ thank you ค่ะ เอาจริงๆเราว่าคนที่เราเจอในแต่ละวันก็มี impact กับชีวิตเราแตกต่างกันเราว่าเราน่าจะเคยพูดคำนี้ไปแล้ว ตอนที่เราเรียนปโทเคยมีอาจารย์คนนึงพูดคำว่า you will learn something from everything อ่ะคุณจะได้เรียนรู้บางอย่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำบางทีบางเรื่องที่เราทำแล้วเราเหนื่อยหรือว่าทำแล้วรู้สึกไม่สาระก็ตามแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมา ก็รู้สึกว่าเป็นคำที่มี impact เขาก็เป็นคนที่มี impact กับเราได้เรารู้สึกว่าเขาเท่มากคำเทศเหรอ นอกจากอาชีพอาจารย์ร่ามอยากทำอาชีพอะไรคะ ถ้ามาคิดดูดีๆอะอาชีพที่เราทำทั้งหมดตอนนี้ก็คือมีสอนหนังสือทำล่ามประปรายแล้วก็มีทำ YouTube เป็นหลักใช่ไหมเราไม่มีอาชีพไหนที่เป็นออฟฟิศเลยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราอิจฉาเพื่อนเราตลอดเวลาก็คือเราอิจฉาที่เขามีเพื่อนร่วมงานหันไปข้างๆก็มีคนนั่งอยู่แบบ10 กว่าคนเป็นเพื่อนหรือว่าเวลาไปกินข้าวก็มีคนไปกินข้าวด้วยเป็นกลุ่มๆมีถือเค้กมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ไปฉลองปีใหม่เทศกาลต่างๆด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ออฟฟิศด้วยไหมว่าเราเจอคนแบบไหนใช่ปะแต่ว่าอย่างเราเหงาไงคือสังคมในมหาลัยเราก็มีห้องพักเป็นของตัวเองทุกคนไม่ได้มาสอนเวลาเดียวกันเอาจริงๆเราแทบไม่เจอใครเลยนอกจากนักเรียนอยากมีเพื่อนในออฟฟิศบ้างทำงานออฟฟิศบ้างอะไรเงี้ย พี่เจทำยังไงเวลาเราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วมากดดันตัวเองคะ เราว่ามันก็เปรียบเทียบได้แหละมันก็เป็นอะไรที่ห้ามกันไม่ได้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวเปรียบเทียบไปสักพักมันก็จะถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเปรียบเทียบไปทำไมเราก็เป็นเขาไม่ได้เขาก็เป็นเราไม่ได้ ทุกคนก็มีข้อดีและข้อเสียในตัวเองแล้วก็สถานะที่ตัวเองอยู่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรอกถ้าเปรียบเทียบแล้วมันทำให้เรามีแรงผลักดันก็โอเค แต่ว่าไม่ต้องมาเศร้า ถ้าพี่เจได้ไปเดทกับมอนพี่เจจะไปไหนทำมอนไปกินอะไรแนะนำอะไรให้มอนบ้างข้าวไข่เจียวค่ะ ไม่รู้ไม่เคยจินตนาการเลยไปเที่ยวไหนดีอะน่าจะไม่ชอบที่ร้อนๆหรือว่าไปบ้านมอนเหรอพี่แดนบอกให้ไปบ้านมอนว่ะโอเคดีล ไปบ้านมอนก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคำถามหรือเปล่าเรา อ่า จะ ฮะ พยายามอ่านนะขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลินกินกงโปรดลงกงแกงมะนุ่งมะนึ่งมะบะล่องกงแกงงงในชีวิตที่ รู้จักไหมเนี่ย คือที่จริงเราก็ไม่เคยฟังเพลงนี้เลยทุกคนมันเป็นเพลงก็เนี่ยขอโทษที่เขาไปเป็นมันดิงกิงกองสำนักคือบอกก่อนทุกคนว่าใช่ไม่เคยได้ยินเลยหรอทุกคนคือพี่แจนแบบไม่ค่อยติดตามข่าวบันเทิงทั้งไทยและเทศนะคะเดี๋ยวจบคลิปแล้วเปิดให้ฟัง เคยยุ่งมากๆจนตามอะไรไม่ทันแล้วทำให้หยุดหมดแพชชั่นในการติ่งไหมคะ เคยแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าหมดแพชชั่นในการหนึ่งว่ามันเหนื่อยมากจนเข้าไปตามฟีดไม่ทันไม่มีเวลาถ่าย Twitter มันก็ติดตามไม่ทันเลยมีค่ะแต่ว่าเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่แพชชั่นมันก็กลับมาไม่ใช่ว่าแพชชั่นหายหรอก อยากได้ energy ความเป็นแม่ของพี่เจมากเลยค่ะ จีซอง พี่เจเป็นแม่เหรอ เธอมีหลานเธอไม่รู้หรอชื่อน้องจีซองอยู่ NCT ทำยังไงอะทำยังไง energy แม่ จะเป็นแม่แบบแข็งแกร่ง หลายคนอะพยายามทำให้เราตะบะแตกมากเลยนะแต่คือกับจีซองบอกตรงว่าเราทำไม่ได้จริงๆเขาน่ารักมากในสายตาเรารู้สึกว่าเขาเป็นเด็ก5 ขวบตลอดเวลาน่ารักมากคาดหวังให้ลูกประสบความสำเร็จ แล้วก็เติบโตไปอย่างมีคุณภาพมีความสุขคิดสิ่งใดสมหวังปรารถนาเจอแต่คนดีๆ มีเพื่อนดีๆเยอะๆในชีวิตรักเสมอ ประเทศที่พี่ไปเที่ยวแล้วชอบที่สุดหรือที่อยากไปแล้วยังไม่ได้ไป อยากไปประเทศแปลกๆอย่างเช่นเซาท์แอฟริกามันก็คงไม่แปลกสำหรับบางคนนะหรือแบบว่าเนปาลอินเดียอยากลองไปดูสักครั้งในชีวิตเพราะว่าชีวิตนี้ก็วนอยู่กับประเทศเดิมๆอยากลองไปดูสักครั้งก่อนที่จะแก่เกินไป เคยอยากเปลี่ยนชื่อช่องไหมแล้วอยากเป็นอะไร อยากเพราะว่าตอนที่ตั้งครั้งแรกอะไม่ได้คิดเยอะแค่คิดว่าเพื่อนเรียกอย่างนี้ก็ตั้งอย่างนี้รีบๆตั้งเวลาไปไหนอย่างเงี้ยคนก็จะเรียกว่าเฮ้ยพี่เจเบบี้ฟู้ดมันเหมือนเป็นคำสร้อยต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอยากเปลี่ยนเป็นช่องเจคนสวยเจคนสวยพี่แจนก้มหน้านี่เวลาเขาพูดให้มากอุ้ยพี่เจคนสวยเนี่ยเขาแบบเชี่ยไหนวะเจคนสวยคือชื่อช่องอะไรเงี้ยน้องๆคนไหนกำลังจะทำ YouTube ลองเอาไอเดียนี้ไปเป็นคูโบดูนะคะ พี่เจคิดว่าคอนเสิร์ตไหนโดนใจที่สุดมี10 คะแนนให้100 คะแนนไปเลยอะ คอนเสิร์ต DPR ที่ไทยสนุกมากที่เกาหลีก็สนุกมากเหมือนกันขนาดว่าดูเป็นคอนเสิร์ตรวมมาที่เกาหลีมันมากเลยอะทั้งแบบไวบ์ของอาร์ติสต์แล้วก็ไวบ์ของคนดูมันมากจริงๆถ้าเกิดว่าใครชอบเพลง DPR นะต้องไปคอนเสิร์ตเขาให้ได้สักครั้งมันสุดๆมี100ให้พัน ข้อความหรือประโยคที่ประทับใจที่สุดจากฟิก จำเป๊ะๆไม่ได้แต่มันพูดประมาณว่าวันนี้คุยกันก่อนแค่นี้ก็ได้ไม่อยากให้แกรีบร้อนชอบเรา จากเรื่องคุ้งแควพี่ขอโทษไปลืมชื่อชั่วขณะ สิ่งที่พี่เจคิดว่าโชคดีมากๆในชีวิตคืออะไรคะ
มีคนดีๆรอบตัวเยอะครอบครัวเพื่อนทุกคนให้การสนับสนุนขนาดทำคลิป Q&A ก็ยังมานั่งอ่านคำถามให้ก็รู้สึกว่าโชคดีถ้าเป็นสายดาราพี่เจชอบใครคะชอบหลายคนมากเลยชอบอีดาฮีแล้วก็ชอบเชลชีเฮ้ยว่ามาถามตอนนี้เราคิดไม่ออกชอบหลายคนมากเลยนะหล่อน่ารักดีกงยูก็ชอบเจความรู้สึกตอนไปคอนครั้งแรกเป็นยังไงเหรอคะจริงๆเราไปคอนครั้งแรกตอนประมาณป .5 ป .4 ไปกับพ่อไปดู Westlife มากับ Channel V จัดที่ไหนเอกมัยทองหล่อซัมติงที่เล็กๆเหมือนแบบออกแนวพับอะไรเงี้ยถ้าจะไม่ผิดนะตอนนั้นก็รู้สึกงงๆก็เหมือนได้ดูทีวีแบบเป็นจริงอะเหมือน 4DX อะไรเงี้ยตอนนั้นเด็กมากเลยมั้งเลยแบบไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลือกเพลงหนึ่งที่ตรงกับชีวิตเดือนที่แล้วค่ะยากมีเพลงอะไรที่แบบเกี่ยวกับนานๆบ้างไหมเดือนที่มันนานมากเลยอะเพลงนี้ก็ได้ป่ะ A Thousand Years ของคริสติน่าทุกวันเหมือนตายทุกวันI've been die every day waiting for you กุมภาพันธ์โต้ในชีวิตพี่เจครับ There's no elevator to success you need to take the stairs ว้าวเท่ปะลอกใครมาไม่ได้ลอกใครมามันก็อยู่ในเน็ตอะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งเฮ้ยเราว่าคำนี้เราก็เคยพูดในช่องไปแล้วนะว่าเราชอบคำเนี้ยคุณแม่ของเพื่อนสนิทพูดไว้ว่าความทุกข์จะไม่อยู่กับเรานานคือตอนนั้นอะเราจำได้ว่าเราเหนื่อยมากกับการเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะไปบอกคุณแม่แล้วคุณแม่ก็บอกว่าบอกเจ๊ว่าความทุกข์ไม่อยู่กับเรานานหรอกลูกหรือไม่ก็ตอนนั้นเจอกันที่งานอะไรสักอย่างแล้วคุณแม่ก็พูดคำนี้ขึ้นมาคุณแม่คงจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเราจำได้แล้วมันก็ช่วยเราผ่านไปในหลายๆสถานการณ์เช่นรถติด ถ้าสามารถขอพรได้3 ข้อพี่เจจะขออะไรบ้างขอให้ไม่เจ็บป่วยขอให้มีความสุขขอให้รวยถ้ามีแฟนพี่เจอยากได้แฟนเป็นใครในวงการเคป๊อปไม่ในวงการได้ไหมอะโอเคถ้าเกิดว่าเป็นในวงการตอนนี้ชอบรู้สึกว่าหน้าตาน่ารักหล่อหุ่นดีผิวดีแล้วก็พูดเพราะเสียงดีพูดภาษาอังกฤษก็ได้รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ไม่ประดิษฐ์ไม่เก๊กหล่อไม่รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าตัวเองหล่อเวลาเด๋อๆก็มีเยอะรู้สึกว่าดูเป็นคนหล่อที่เราเข้าถึงได้จริงๆน่ารักแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นต้องเป็นวงการเคป๊อปตอนนี้ชอบพี่ชังซองกยูมากๆน่ารักมากชอบแต่เขามีลูกมาเลิกติ่งดีไหมคะรู้สึกเสียตังค์ด้วยมากการเลิกติ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราคิดว่าเราจะเลิกแล้วมันทำได้นะคะมันยากกว่านั้นเยอะติ่งแบบไม่เสียตังค์ก็ได้ไหมไม่ได้ค่ะอย่างน้อยก็ต้องเสียค่าเน็ตค่าเน็ตก็รับเลยเรื่องอย่างนี้มันเป็นการตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลิกหรือไม่เลิกมันคือถ้าวันนี้เราอยากเลิกเราจะเลิกไปเองเลยเราจะไม่ถามใครทั้งสิ้นเลิกเลยไม่ต้องบอกใครไม่ต้องเป่าประกาศตัดเลยอย่างนี้เจอพี่เจนี่ต้องทักสวัสดีหรือเต้นเบ็ดใส่ได้ทั้งหมดเคยมีน้องมาทักในเคคอนเข้ามาแล้วก็ทำท่าพีระมิดอย่างนี้แบบน่ารักมากเต้นเบ็ดใส่เข้ามาก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องเลือกสถานที่นิดนึงเพราะว่าพี่อาจจะกรี๊ดใส่พี่ตกใจมากตามที่จอดรถอะไรอย่างนี้อย่าพี่เจคิดว่าถ้าโลกนี้ถึงวันสิ้นสุดพี่เจอยากรอดแต่เพื่อนไม่ทุกคนตายหมดหรือพี่เจจะตายพร้อมเพื่อนคะอันนี้แค่กุ้งกิ้งหรือเปล่าคะเพราะว่ากุ้งกิ้งก็ชอบถามคำถามอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็คิดเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะก็ตายไปด้วยกันทั้งหมดนะคะทุกคนเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่คนเดียวไม่น่ารอดแล้วก็เราก็น่าจะอยู่ไม่รอดทุกครั้งที่ดูหนังโลกแตกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราจะเป็นคนแรกที่ตายเดินสะดุดแว่นแตกกูตายตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยโดนเหยียบกูแน่นอนชัวร์อยากรู้เวลานอนพี่เจนอนยังไงแบบไปนั่นนี่นอนกี่ชั่วโมงคะ What do you mean by แบบไปนั่นนี่นอนท่านี้ เราก็น่าจะหมายถึงว่าเราดูทำงานเยอะป่ะไปนู่นไปนี่อยู่เลยนอนกี่ชั่วโมงเรานอนเยอะมากถ้านอนดึกก็คือตื่นสายอะไรเงี้ยต้องมากกว่า8 ชั่วโมงถึงจะมีแรงในการดำเนินชีวิตในวันนั้นพี่คิดยังไงกับคนที่บอกว่าการเป็นติ่งคือสิ่งไร้สาระและไม่มีประโยชน์คิดยังไงคะจากคนที่ไม่ติ่งเหมือนทุกอย่างก็คือคนที่ทำเขาคงเลือกแล้วว่าเขาได้อะไรกลับมาจากการทำสิ่งนั้นการทำเศรษฐศาสตร์แบบเหมือนเราลงทุนใช่ไหมใช่ investment set ที่แบบว่า constraint แต่คุณเลือกสิ่งที่แบบ provide higher security เปิดดิบด้วยคล้ายๆกันเราก็รู้สึกว่าทุกคนน่ะก็มีงานอดิเรกของตัวเองอะเนาะการติ่งมันก็เหมือนหนึ่งในงานอดิเรกที่มันอาจจะดูทำได้ในทุกๆวันไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเราแค่ถ่ายเข้าไปใน Twitter แล้วก็สามารถติ่งได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งบางทีอะภาพที่มันออกมาจะดูใช้เงินเยอะมันบ่อยมันแค่มีดิสเพลย์เยอะมั้งแต่ว่าคนที่เขาทำกิจกรรมอื่นที่มันใช้เงินเยอะกว่านี้ก็มีเยอะมากเลยนะมันดีต่อใจเงินแบบใช่ไหมมันมีอะไรที่แพงกว่านี้เยอะมากมันแค่ไม่ได้ออกมาสู่สายตาของคนเยอะๆคนก็เลยไม่ได้มาจัดคนที่ไปกินอาหารมิชลินมื้อแล้วแบบกี่หมื่นกี่แสนอะไรเงี้ยถ้าเราอคติกับมันเราก็จะจัดมันใช่ไหมแต่ว่าในเมื่อการติ่งมันทำให้เรามีความสุขแล้วมันไม่ได้เบียดเบียนใครก็ทำไปเถอะก็เคยพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าทำไปแต่ว่าอย่าไปเป็นภาระให้กับใครหรือว่าทำให้ใครเดือดร้อนติ่งไปเราก็เห็นหลายคนที่เวลาทุกข์หรือดาวน์อะไรเงี้ยพอมาติ่งก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่
อยากให้เล่าเบื้องหลังการทำงานล่ามว่าต้องดูแลเตรียมตัวยังไงบ้าง เตรียมตัวหลักๆเลยก็คือต้อง ให้ท ด้วยว่าต้องตื่นเร็วมากแม่ต้องตื่นให้ทันต้องฝึกสกิลการอดนอนนิดนึงต้องศึกษาเกี่ยวกับนักร้องหรือว่าศิลปินท่านนั้นไปค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งก็ไปฟังเพลงของเขาถ้าแบบว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับนะก็จะเข้าไปแบบวิกิโปรไฟล์ในเนเวอร์ต่างๆก็จะไปเสิร์ชดูข่าวช่วงหลังๆมานี้ผลงานชื่อเพลงก็จะจดชื่อเพลงออกมาหมดเลยภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษเพราะว่าเวลาแปลไม่ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมส่วนมากจะดูผลงานแล้วก็จะเริ่มไปดูรายการที่เขาไปออกหรือว่าละครพยายามทำให้ตัวเองคุ้นกับเสียงของเขาบางคนเขาจะมีจังหวะการพูดที่แตกต่างก็พยายามให้คุ้นกับเสียงเขาสไตล์การพูดของเขาสำนวนที่เขาใช้ซึ่งปกติแล้วว่าเราศึกษาไปเยอะกว่าที่มันจะเป็นมากเลยนะแต่ว่าเราก็จะไม่มีวันรู้ว่าสิ่งที่เราศึกษาไปก่อนล่วงหน้ามันจะมาแจ็คพอตโดนจุดไหนมันอาจจะไม่แจ็คพอตโดนเลยก็ได้แต่ว่าเราก็รู้สึกพีแพร์เราก็อุ่นใจที่เหลือถ้ามันแรนดอมมากๆก็ช่วยไม่ได้ประมาณนี้ ำเวลามีเรื่องเครียดอาหารอะไรทำให้พี่หายเครียดทันที ช็อกเลยแต่ว่าที่จริงเราไม่มีนะเวลาเครียดก็เครียดจริงๆกินอะไรก็ไม่หายไม่ค่อยหิวด้วยเวลาเครียด อยากรู้เรื่องที่พีคที่สุดในชีวิตของพี่เจ อยากรู้ความรู้สึกในตอนนั้นด้วยค่ะ เอาแบบพีคมากแม่ พีค ขี้แตกที่ไม่ได้จะมารู้ ไม่ได้ขนาดนั้นป้าไม่ได้ขี้แตกใส่พื้นเขาปะ ทำก่อนในช่วงพัก หรอจำไม่ได้นี่จำไม่ได้ เราก็เลือกลบสิ่งที่เราไม่อยากจำออกอันนี้ก็พีคแล้วก็จำไม่ได้ว่าเคยเล่าในคลิปให้ฟังหรือยังตอนนั้นที่เราสมัครทุน KJSP อ่ะเรากำลังกินบุฟเฟ่ต์กับเพื่อนอยู่เว้ยงุ้มงาบอะไรเงี้ยแล้วก็มีเมลส่งเข้ามาจากอีแดว่าเสียใจด้วยไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ยตกรอบทั้งที่ตอนนั้นคือผ่านมาทุกด่านแล้วเหลือแค่ด่านเนี้ยเพื่อนทุกคนก็คือเกิดการวางตะเกียบอะเริ่มเข้าสู่โหมดปลอบใจฉันก็แบบเศร้ามากหลังจากนั้นแค่ประมาณ2 นาทีเขาก็เมลส่งมาแบบว่าอุ๊ยขอโทษส่งผิดเมลอยู่ผ่านเราก็แบบเขาส่งผิดเมลเชี่ยวพีคมากเพื่อนทุกคนก็เลยเหมือนโล่งใจแล้วก็แดกบุฟเฟ่ต์ต่อทุกคนแบบดีแล้วมึง จะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่คะ ไม่รู้อ่ะใครมี คนจะแนะนำก็ส่งเมลมาก็ได้ค่ะแนบรูปประวัติแล้วก็สเตทเมนต์ย้อนหลังสัก6 เดือนแล้วกันเนาะถ้าเคยทำสลิปเทสมาก็ส่งมาด้วยก็ดีค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญแล้วว่าทับใจที่สุดตอนไปต่างประเทศ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่อง นั่นไง ญี่ปุ่นอ่ะอ๋อก็ว่าจะเล่าเรื่องนี้แหละที่จริงมีที่แรกก็คือที่สวิตตอนนั้นนะไปกันทั้งบ้านพ่อเป็นผู้ชายคนเดียวใช่ไหมแล้วก็ต้องยกกระเป๋าหลายใบมากแล้วคือบันไดมันสูงมากแบบเหมือนบันไดวัดแบบสูงมากอ่ะไม่รู้จะทำยังไงแล้วอยู่ดีก็มีผู้หญิงคนนึงเดินมาจากไหนไม่รู้อ่ะกระชากกระเป๋าไปเลยเขาไม่ใช่โจรหรอกเขาก็มากระชากแล้วก็แบบเดินขึ้นไปให้เลยแบบช่วยแบบใจดีมากประทับใจมากแล้วก็ตอนนั้นเคยไปญี่ปุ่นกับเพื่อนตอนมหาลัยถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่แถวชิรากาวาโกะไปเดินถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนแล้วก็มีคุณตาคนนึงเดินผ่านมาเพื่อนเราก็ไปชิดแชทกับเขาเพื่อนเราเป็นเอกญี่ปุ่นหมดเลยแล้วด้วยความที่เมืองมันเล็กมากมันเล็กแบบเล็กมากแล้วมันก็เงียบมากเขาก็เลยชวนว่าแบบไปกินน้ำชาที่บ้านเขาไหมเพื่อนเราก็ตกลงเสร็จสับเลยคือกูรู้อีกทีก็คือมันบอกว่าไปมึงอะไรอย่างงี้แล้วเพราะว่าฟังไม่ออกจุดนั้นก็คือแบบว่าเราจะโดนฆาตกรรมหรือเปล่ารู้สึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปถึงก็คือคุณตาน่ารักมากมีคุณยายด้วยเข้าไปบ้านเขาแล้วเขาก็พาไปดูแบบเขาทำพวกตุ๊กตาที่ทำมาจากฟางอะไรเงี้ยน่ารักมากเขาก็ให้มาแล้วเขาก็ขอที่อยู่เราก็เลยขอที่อยู่เขาด้วยเพราะเรากลับมาเราก็เลยแบบซื้อของส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ส่งของกลับมาอีกเว้ยวาดรูปของที่เราส่งไปให้น่ารักมากแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยติดต่ออีกเลยนึกว่าจะแบบหลังจากนั้นคุณตาเข้ามาเที่ยวไทยเปล่าไม่เคยติดต่อกันอีกเลย ไม่รู้ที่อยู่คุณตาอยู่ไหนแล้วคุณตาน่ารักมาก อยากเรียนภาษาเกาหลีกับคุณเจต้องทำยังไงคะ ในร้านก็อาจจะเปิดรับสอนเดี๋ยวไว้จะประกาศนะคะก็มาเรียนกันได้เย้ พี่เจมีแพลนชีวิตไว้ยังไงบ้างคะเฉพาะเรื่องที่สบายใจที่จะตอบก็ได้ค่ะ ว้าวน่ารักจังเลยที่จริงเขาไม่มีอ่ะเป็นคนไม่ค่อยมีแผนในชีวิตพี่แจมเคยไปดูหมอดูแล้วเขาก็บอกว่าน้องไม่ค่อยมีแผนในชีวิตนะ แต่เขาอยู่ได้ แต่เขาจะมีทางไปของเขา ไม่ค่อยชอบคิดเยอะคิดแล้วมันเครียดเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ทางใครทางมัน ก็ไม่ใช่ไม่ดีทุกคนก็มีจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองแล้วแค่ต้องรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนแล้วก็ใช้งานแบบสิ่งที่เราถนัดให้ถูก ผมมีกล้องอยู่แล้วเท่นะเนี่ย หนังสือเล่มที่อ่านอยู่เขาบอกอย่างนี้ ใช่คือเรารู้สึกว่าเวลาเราเห็นบางคนที่เขาวางแผนไว้แบบ10 ปีอะไรเงี้ยปีหน้าอะไรเลื่อนคันปีต่อไปต้องซื้อบ้านหูยฟังแล้วแบบเครียดอ่ะบ้านจริงแล้วดิฉันล่ะคิดแค่อย่างเดียวว่าเดือนไหนคัมแบ็กเดือนไหนต้องไปทรายอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนมั้งให้โชคชะตามันพาไปค่ะ ทำไมชอบน้องจีซองคะขอแต่งงานกับจีซองได้ไหมคะพี่เจเคยคิดภาพก่อนน้องจีซองอายุ25ไหมคะพี่เจจะเป็นยังไงถ้าจีซองมาขอเจาะหูคะ คือมีคนส่งมาตอบที่ซองเยอะมากขอแต่งงานขอวางเงินสินสอดต่างๆ ทุกคนลูกยังเด็กมากช่วยหยุดความคิดหน่อยเจาะหูไม่ได้เป็นแม่ที่คอนเซอร์เวทีฟขนาดนั้นอยากเจาะก็เจาะเลยพาไปเจาะแต่ว่าเรื่องอื่นๆตอน25คิดว่าก็น่าจะตัวสูงดูเป็นผู้ใหญ่กว่านี้แต่ว่าในสายตาเราก็จะ5 ขวบตลอดไปรักลูกเอ๋ มี
มีอะไรใหม่ๆที่อยากลองทำในอนาคตไหมคะ อยากทำช่วง Q&A ที่มันยาวกว่านี้คือรู้สึกว่าหลายๆครั้งที่ได้รับ Q&A หรือว่าเวลาไลฟ์อะไรก็ตามแต่จะได้รับคำถามประเภทคล้ายๆกันเจอเรื่องคล้ายๆกันแล้วก็รู้สึกว่าอยากตอบให้มันยาวๆเปิดเป็นเซสชั่นไปเลยแบบว่าวันนี้เรามาพูดเรื่องนี้กันแล้วก็โพสพี่ชอยพี่อ้อยพี่ชอตนิดนึงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักหรือเกาหลีหรือการเรียนอย่างเดียวหลายๆเรื่องแบบมาแชร์กันก็อยากทำ เบื่อมันยาว คืออาจจะไม่ได้ยาวมากแต่ว่าก็เจาะไปเรื่องนั้นเรื่องเดียวเลยอะไรเงี้ยก็อยากลองทำถ้าใครอยากดูก็ลองบอกไป พี่เจคิดว่าสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จสักครั้งในชีวิตของตัวเองคืออะไรคะ ไม่อยากลองโดดบันจี้จังเพราะว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ ความสูงไม่ใช่ กลัวมากแต่ว่ารู้สึกว่า facial fear ไม่ใช่รู้สึกว่าต้องเฟซเฟียอะไรขนาดไม่มีความรู้สึกจะต้องท้าทายแต่แค่รู้สึกว่าเกิดมาทั้งทีอ่ะต้องลองดีสักครั้งอยากลองเล่นนะแต่ก็ไม่กล้ากลัวเชือกขาดเหมือนที่บอกว่าถ้าเป็นหนังซอมบี้ก็ตายคนแรกก็รู้สึกว่าเนี่ยถ้าเชือกอันเนี้ยไม่เคยขาดเลยแบบ1,000 ปีคนแรกชัวร์ ระหว่างลำเนินกับพี่แตมมี่รักใครมากกว่ากันคะ เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบนะคะยังไม่อยากให้ใครเจ็บปวด พี่ตื่นนอนพี่หยิบอะไรอย่างแรก มือถือหยิบมาปิดนาฬิกาปลุกหรือไม่ก็หยิบมาเช็คไลน์ทุกวันเนี้ยสมมติว่าเวลามีนัดตื่นมาปุ๊บว่าจะรีบเช็คไลน์เลยว่าแบบยกเลิกเปล่าวะอะไรเงี้ยต้องไปนอนต่อ จะมีบางวันที่ขี้เกียจไปทำงานง่วงอะไรก็จะแคนทีอะไรเงี้ย มีวิธีที่ใช้จัดการกับเรื่องที่ทำให้เรานั้นเก็บมาคิดตลอดไหม คือคิดมากใช่ไหมคิดไปให้สุดเลยทุกคนมันหยุดไม่ได้หรอกคิดไปจนมันคิดไม่ได้แล้วอะเราเป็นพวกแบบคิดหลายสถานการณ์มากเลยเราคิดให้แม่งให้ครบทุกสถานการณ์เลยแล้วก็บ่นกับเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังรู้สึกว่าเท่าที่เราเคยลองมานะแม็กซ์สุดสักคนที่ 4เราจะเริ่มเหนื่อยแล้วเว้ยขี้เกียจแล้วก็เลิกคิดไป ระหว่างเป็นอาจารย์สอนนิสิตกับเป็นคนแปลภาษาในงานคอนพี่เจชอบอันไหนมากกว่ากันคะ มันไม่เหมือนกันเลยนะงาน2อันเนี้ยเป็นอาจารย์ก็เราสามารถเตรียมตัวได้เยอะมากเอกสารการสอนต่างๆสิ่งที่เราจะยกตัวอย่างให้เขาดูแต่ว่านักเรียนแต่ละคลาสก็จะไม่เหมือนกันความเร็วความถนัดความอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันก็ต้องปรับไปแต่ละคลาสแล้วก็บางทีนักเรียนอาจจะถามอะไรที่เราตั้งตัวไม่ทันก็มีเหมือนกันอันนี้ก็เป็นความท้าทายแต่ว่าการเป็นล่ามก็คือไม่มีอะไร แน่นอนเลย สักอย่างเดียวตื่นเต้นแบบเครียดอะเหมือนเราจัดการตัวเองไม่ค่อยได้เราไม่สามารถเตรียมตัวได้เต็มร้อยขนาดนั้นอะไม่ว่าจะเตรียมตัวยังไงก็อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้การสอนก็จะเตรียมตัวได้หน่อย อันนี้อันสุดท้าย เราไม่มีคำถามนะคะ แค่อยากจะบอกให้รู้ว่าตอนเล่าคลิปเรื่องทุน KGSP ก่อนสมัครทุนได้ดู ตอนนี้เราก็เป็นนักเรียน KGSP 2018 ยังไงก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ ดีใจด้วยนะคะดีใจที่คลิปอันนั้นทำให้หลายๆคนได้เข้าใจทุนนี้มากขึ้นแล้วก็ประกอบการตัดสินใจหรือว่าเวลาสมัครอะไรเงี้ยก็มีหลายๆคนนึงเข้ามาบอกว่าดูคลิปแล้วก็ช่วยได้เยอะดีใจด้วยทุกอย่างก็เป็นเพราะตัวน้องเองที่ได้รับทุนนี้ไปเพราะว่ามันต้องเตรียมตัวหลายอย่างมากคือแค่ดูคลิปเราอย่างเดียวมันคงไม่พอก็ขอให้สนุกสนานกับการไปเรียนที่เกาหลีตอนนี้ก็น่าจะเรียนไปแล้วปีนึงได้มั้งก็หวังว่าน้องจะ enjoy กับการอยู่ที่นู่นถ้ามีช่วงเวลาท้อแท้ก็อยากให้รู้ว่าพี่ยังผ่านมันมาได้ ใครก็น่าจะผ่านมันไปได้นะคะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะไม่จริงอ่ะตอนนั้นเราเคยเปิดรับคำถามไปใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นมีแบบให้ส่งเมลมาด้วยเพราะว่าอยากให้ส่งมายาวๆด้วยก็ได้แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปแต่ก็ยังจำได้ว่ามีของน้องคนนึงที่อยากตอบก็เลยรู้สึกว่าควรจะตอบอ่ะคือน้องเขาบอกประมาณว่าที่บริษัทเขาจะมีคนคนนึงที่ไม่ว่าเขาทำอะไรก็จะต้องว่าเขาไม่ชอบขี้หน้าเขาไม่ว่าเขาจะทำดีแค่ไหนก็จะติเขาคงไม่ถูกชะตาอะไรเงี้ยเขาถามว่าเขาทำยังไงดีเขาเครียดเราเข้าใจนะว่าแบบมันคงรู้สึกแย่มากที่ต้องเจอนะคนนี้ทุกวันแล้วก็ดีลงานกับเขาอะไรเงี้ยมันคงบั่นทอนจิตใจแต่ว่าพยายามเอาความรู้สึกออกห่างจากเขาไหมในเมื่อเขาไม่ควรค่ากับการใส่ใจถ้าตอนไหนต้องทำงานจริงๆก็ทำถ้าไม่ต้องทำก็ทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนไม่ก็อาจจะลองสมมุติว่าเราเป็นตัวเขาลองแล้วเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเราเลยใช่ไหมอาจจะลองทำเขาว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงเขาถึงพูดแบบนี้กับเราเขาอาจจะไม่เข้าใจอะไรบางอย่างที่เราทำเราก็คงไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าเขาคิดยังไงถ้าสุดท้ายรู้สึกว่าเขาทำนี้กับทุกคนหรือว่าคนหนึ่งก็เห็นด้วยก็ปล่อยเขาไปเถอะอย่าไปให้ค่าเสียเวลามากๆเย้โอเคก็เดี๋ยวจะให้พี่แจนแรนดอมคำถามในนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่แจนแคปเอาไว้3คนแล้วก็3คนนั้นช่วยมารายงานตัวข้างล่างนะคะภายใน1อาทิตย์แล้วกันเนาะหลังจากที่คลิปออกไปถ้าเกิดว่าไม่ติดต่อมาเดี๋ยวขออนุญาตแจกให้คนอื่นแล้วกันนะคะก็นั่นแหละเดี๋ยวเราติดต่อไปขอบคุณทุกคนที่ส่งคำถามเข้ามานะคะไม่ได้ทำ Q&A นานมากสนุกสนานนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ฟัง67 มิลเลียนวิวยูไปอยู่ที่ไหนมาเพิ่งดูครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย
ทุกครั้งที่เขาร้องเหมือนเดิม ไม่รู้ มันก็คงต้องเหมือนเดิมปะ คือไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจแค่ตรงท่อนฮุกไม่เข้าใจ ไปทำเพลงเลยใช่ไหม ที่เขาร้อง งงแงงมาลองกองแกงแปลว่าอะไรอ่ะ ขอโทษที่ไปทำให้รำคาญอะไรอย่างงี้มั้ง